ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเนี้ยถ้าเกิดสามารถปฏิบัติอย่างนี้ได้มีสติสัมปชัญญะจะตลอดลมมันก็ค่อยๆสงบมากขึ้นจนกระทั่งสำหรับคนฝึกใหม่ก็อาจจะหายไปเลยลมหายคราวนี้ถ้าลมหายคนตกใจก็จะรีบหายใจเข้าคือตกใจก็เลยลมไปไหนแล้วพอตกใจแล้วก็รีบหายใจเข้าลมมันก็แรงเหมือนเดิมคราวนี้ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อันนี้ก็ตกจากกรรมฐานเหมือนกันนะแต่ว่าท่านสอนว่าความจริงแล้วลมมีแต่ว่าเพราะว่าสติยังอ่อนมันก็เลยกำหนดลมไม่ได้นะลมมันแผ่วเบามากมันเริ่มต้นไปบัดใหม่ท่านก็ให้นำลมกลับมาโดยที่ให้มีสติสัมปชัญญะก็คือเมื่อจิตมันเป็นสมาธิมากขึ้นเนี่ยนะมันไม่ต้องอาศัยลมมากๆลมก็เลยเหมือนกับหายไปท่านก็ให้เรียกสติกลับมาว่าถ้าคนไม่มีลมก็คือคนตายนะคนที่สลบนะถ้าสลบลึกนี่ไม่มีลมได้ใช่ไหมถ้าแบบสลบแบบช็อกคือถ้ามันสลบมันมีหลายระดับใช่ไหมอย่างคนที่ก็ฉีดยานอนหลับเนี่ยมันก็มีหลายระดับใช่ไหมแต่ว่าทุกระดับเลยคือต้องมีลมหายใจใช่ไหมใช่แสดงว่าแต่ครั้นี้คนที่ช็อกคนที่ช็อกคนที่ตกน้ำนะพวกนี้เนี่ยไม่หายใจได้เลยนะเพราะนั้นถ้าช่วยไม่ทันก็คือตายนะเพราะนั้นนี่ในยะนี้นะหมายว่าคนสลบเนี่ยก็จะไม่มีลมหายใจในอธิษฐานนี้นะครับคนที่อยู่ในท้องก็ไม่มีลมหายใจใช่ไหมนะคนที่ดำน้ำนะไม่มีลมหายใจนะแล้วก็คนเข้าฌานสี่นะคนที่อยู่ในรูปภพอรูปภพคนที่เข้านิโรธสมาบัติพวกนี้ไม่มีลมหายใจเลยนะแต่ถ้าเกิดเข้าฌานสามอยู่เนี่ยนะยังมีลมหายใจอยู่นะเข้าผลสมาบัติถ้าเป็นฌานสามก็ยังมีลมหายใจอยู่เพราะฉะนั้นท่านก็เนี่ยให้มนสิการอย่างเงี้ยว่าเราเนี่ยต้องมีลมหายใจแน่นอนแต่ว่าเพราะว่าเรายังมีสติอ่อนนะลมก็เลยไม่ปรากฏนะเพราะนั้นก็ให้เราตั้งสติไว้ที่ปลายจมูกเหมือนเดิมแล้วก็มนสิการอย่างเงี้ยรอบ1 2 รอบพอมนสิการอย่างนี้ปุ๊บจิตมันไม่ได้กำหนดที่ลมนะเหมือนเดิมก็ทำให้จิตหยาบพอจิตหยาบปุ๊บลมก็จะปรากฏคือเอามาฝึกสติอีกฝึกให้มันชำนาญถ้าลมหายไปก็ต้องฝึกอย่างเงี้ยเอามันมนสิการเพื่อจะให้สติมันมีความชำนาญมากขึ้นจนกระทั่งลมมันแผ่วเบาเล็กน้อยแต่ไม่หายแล้วก็แสดงว่าสติมันเริ่มมีกำลังมากนะก็ใส่ใจอย่างนี้ไปจนกระทั่งองค์ฌานจะเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นนะจนกระทั่งจิตแนบแน่นก็จะมีนิมิตปรากฏพอนิมิตปรากฏจะเป็นควันบุหรี่หรือเป็นดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นอุปจารสมาธิแล้วนะเพราะนั้นมนสิการอย่างเนี้ยนะจึงทำให้อุปจารสมาธิเกิดขึ้นนิมิตเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ตั้งใจมนสิการอย่างนี้ต่อไปจิตก็จะเริ่มแนบแน่นมากขึ้นนะจนถ้าเป็นอัปปนาเพราะนั้นเขาก็ต้องรู้ชัดลักษณะของจิตนะที่สงบมากขึ้นรู้จักองค์ฌานมากขึ้นนะองค์ฌานก็ต้องปรากฏชัดเจนแล้วถ้าองค์ฌานปรากฏชัดเจนแล้วเขาได้ฌานหนึ่งได้ดวงเดียวปุ๊บก็ตกเป็นภวังค์เลยเขาก็ต้องมาใส่ใจเหมือนเดิมนะให้ฌานจิตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเกิดขึ้นอีกดวงนึงแล้วมันก็ตกอีกเป็นภวังค์อีกฌานหนึ่งนะต้องใส่ใจอย่างเงี้ยจนกระทั่งนะมันเริ่มเร็วมากขึ้นแต่ว่าฌานมันก็เกิดขึ้นดวงเดียวแล้วก็หายไปเลยนะก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นใหม่อีกทำเกิดขึ้นใหม่จนกระทั่งมีความชำนาญให้เกิดขึ้นทีขึ้นจนกระทั่งฌานเกิดขึ้นแล้วไม่ดับแล้วตอนเนี้ยหมายถึงว่าเกิดดับเป็นกระแสนะอันเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นวสีก็ขึ้นอยู่กับวสีสินะวสี5อย่างว่าจะมีความชำนาญจะให้อยู่นานแค่ไหนใหม่ๆมันก็ไม่ตรงแต่ว่าทำบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเริ่มตรงครั้นี้เริ่มตรงแล้วเขาก็จะมีความชำนาญเขาจะรู้สึกว่ามันยังมีความสามารถของบางคนเนี่ยนะรู้ตัวนะว่ามีความสามารถทำให้มั่นคงมากกว่านี้ได้เขาก็จะเริ่มพิจารณาองค์ฌานให้เห็นว่าวิตกนั้นมีโทษนะเพราะนั้นวิตกไม่ดีใส่ใจอย่างเงี้ยวิตกไม่ดีใส่ใจที่ลมแล้วก็วิตกไม่ดีคือต้องการที่จะเพิ่มองค์ฌานเพิ่มฌานสูงขึ้นต้องพิจารณาองค์ฌานที่เป็นโทษคือวิตกวิจารพวกเนี้ยก็
ก็ต้องใส่ใจอย่างเงี้ยแล้วก็มนสิการถึงลมหายใจมนสิการไปถ้าจะเป็นฌานใหม่ขึ้นมามันก็จะเริ่มนะเป็นฌานที่มีกำลังเพิ่มขึ้นก็คือเป็นฌาน2ก็ได้อีกดวงเดียวดับไปเป็นภวังค์ก็ต้องฝึกอย่างเงี้ยนะใส่ใจเห็นโทษโอ้โหแค่อุปจารสมาธิก็ไม่อยากยุ่งกับใครแล้วถามว่าพวกฤาษีอ่ะที่ก็ได้ฌานอ่ะเขาเรียนอภิธรรมหรือเปล่าโยมไม่เรียนแล้วเขารู้องค์ฌานไหมรู้ไหมโธ่เอ้ยถ้าไม่รู้มันจะได้ฌานได้ยังไงล่ะก็แสดงว่าการสะสมเขามีสติเขามีปัญญาแล้วนี่ไม่รู้จักองค์ฌานแล้วมันจะไปได้ฌานได้ยังไงอย่างนี้ดีกว่าว่ารู้จักสมาธิหรือเปล่าว่าสมาธิจริงๆมันเป็นยังไงสมาธิมันต่างยังไงกับสติต่างยังไงกับสัมปชัญญะรู้ไหมสมาธิมันเป็นวิชาสมาธิก็ได้นะจิตดิ่งไปอ่ะแต่ว่าไม่รู้เลยไม่รู้เหตุไม่รู้ผลอะไรเลยเพราะนั้นมันไม่รู้องค์ฌานไม่รู้โทษของนิวรณ์ไม่รู้ลำดับขั้นในการที่จะฝึกอบรมจิตแล้วมันจะไปทำฌานอะไรได้ไงเผื่อฟุกดูไปเรื่อยๆดูไปดูมาแล้วก็ไปรู้องค์ฌานต้องดูยุคนี้นี่ไม่ใช่ยุคเป็นสั่งสมบารมีมาที่จะรู้เองหรอกต้องเรียนรู้ทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เรียนรู้แล้วบอกว่าไปเจริญได้ฌานก็ไม่เชื่อหรอกเก่งกว่าภาษาวกทั้งหลายแล้วไม่มีโยมเห็นพระเหาะได้ไหมแม่แล้วเหาะได้มีไหมเหาะได้อ่ะเห็นไหมอรหันต์แต่งตั้งอาตมาบอกแล้วไงบอกแล้วว่านี่เรียกว่าโยมไม่ฟังบอกว่าไอ้ความเป็นพระธาตุเนี่ยมันเกิดได้กี่สมุฏฐานกี่เหตุจำได้เปล่ากี่อย่างโยมความเป็นพระธาตุเกิดได้กี่อย่างมีไหมพระพุทธเจ้าแสดงไว้ที่ไหนว่าการจะเป็นพระอริยเจ้าหรือเป็นพระอรหันต์เนี่ยกระดูกต้องเป็นพระธาตุไม่มีเพราะนั้นเอากระดูกเป็นพระธาตุมาตัดสินว่าเป็นพระอรหันต์นี่ใช้ไม่ได้นะโยมนะใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้อาตมาบัญญัติเองไม่มีในพระไตรปิฎกบัญญัติว่านะไอ้พระธาตุเนี่ยมันเกิดได้3อย่าง3เหตุด้วยกันข้อที่1ก็คือพระองค์นั้นปฏิบัติจริงแล้วก็มีการฟอกก็คือเพ่งกระดูกถ้าเกิดเขามีพลังจิตจริงๆเนี่ยนะแล้วเขาเพ่งกระดูกเนี่ยนะอันมาเชื่อว่ามันสามารถที่จะฟอกกระดูกได้นะเพราะว่าเคยอ่านประวัติของหลวงปู่ฟั่นว่าท่านน่ะพลังจิตสูงมากเคยทำสมาธิแล้วก็ไอ้มอเตอร์ไซค์อ่ะมันวิ่งผ่านวัดเสียงดังท่านก็เพ่งเข้าไปในเครื่องมอเตอร์ไซค์นะอีกครู่เดียวก็มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีเสียงเลยนี่ประวัติเขาเล่าก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าท่านน่ะพิจารณาอาการ32นะหลวงปู่ฟั่นท่านเจริญอาการ32นะวัดติงสาการเนี่ยเพราะนี่กรณีหนึ่งอันนี้คือแบบเชื่อศรัทธานะว่าถ้าปฏิบัติจริงเนี่ยมันอาจจะฟอกกระดูกหรือว่าอย่างพวกฤาษีเนี่ยถ้าก็เพ่งอาการ32แล้วก็อธิษฐานจิตไว้นะขอให้กระดูกของเราเนี่ยเป็นพระธาตุเป็นที่เลื่อมใสของคนทั่วไปนะก็อาจจะเป็นไปได้นะข้อที่1นะก็คือพระเข้าปฏิบัติหรือว่าฤาษีเข้าปฏิบัติจริงนะก็เพ่งกระดูกข้อที่2เทวดาที่เป็นญาติเป็นมิตรอยากจะให้ญาติของท่านได้มีเกียรติยศหรือว่าพระศาสนาเฟื่องฟูคนนับถือศาสนาก็เลยทำให้กระดูกเป็นพระธาตุเทวดาจาตุมเทวดาไหนก็ได้ที่เขาเป็นญาติสาโรหิตกันมาไงนะกับพระองค์ไหนก็ตามแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือลูกศิษย์ทำให้นะลูกศิษย์ทำให้เพราะมีน้ำยาสามารถที่จะฟอกกระดูกได้หรือว่านะถ้าไฟมันแรงจริงๆเนี่ยเวลาที่เขาเผาบางทีเขาใส่ขวดนะขวดไอ้น้ำหอมขวดอะไรลงไปมันก็อาจจะทำปฏิกิริยากับกระดูกได้นะทำให้เป็นใสเป็นอะไรต่างๆแต่ว่ากระดูกของพระพุทธเจ้าไม่ได้ใสนะทั้งหมดนะกระดูกหลายที่เลยโดยเฉพาะที่พาราณสีสารนาถเป็นอะไรอนาคาริกะวิหารอย่างนั้นมีกระดูกของพระเจ้าก็ไม่ได้ใสเป็นพระธาตุ
กระดูกของพระสารีบุตรมะโมคคัลลานะกุฏเจอที่สารจิก็ไม่ได้ใส่เป็นพระธาตุแล้วกระดูกที่เอามาจากอินเดียตอนที่เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมไปค้นพบแล้วก็อยู่ในพระอบนะเขียนจารึกว่าเป็นกระดูกของพระโคตมะนะแล้วคนไทยที่เป็นกองสุลที่นั่นนะก็แนะนำว่าตอนนี้พุทธศาสนาเจริญในเมืองไทยก็เลยขอแนะนำเซอร์คันนิงแฮมเนี่ยให้ส่งพระธาตุไปที่เมืองไทยก็เลยส่งข่าวมารัชกาลที่5ก็ส่งพระยาดำรงราชานุภาพไปรับก็ไม่ได้เป็นพระธาตุนะคราวนี้พอนำมาเนี่ยพระยาดำรงราชานุภาพก็สงสัยว่าใช่พระธาตุพุทธเจ้าหรือเปล่าก็มาที่ปากน้ำนี่แหละแล้วก็อธิษฐานบอกว่าถ้าเป็นกระดูกพุทธเจ้าจริงๆพระธาตุพุทธเจ้าจริงขอให้แสดงปาฏิหาริย์นะคืนนั้นนี่ห้องที่เก็บพระธาตุก็สว่างจ้าอยู่ในเรือนะอยู่ในเรือท่านก็เลยเชื่อว่าเป็นธาตุของพระพุทธเจ้านะก็เลยไปทำเจดีย์ที่ปากน้ำองค์หนึ่งแล้วก็นำพระธาตุมาบรรจุที่วัดสะเกษนะแล้วก็รู้สึกหลายประเทศมาขอไปนะมาขอไปด้วยภูเขาทองนะนั่นคือพระธาตุที่นำมาจากอินเดียนะเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะพิสูจน์ว่าเป็นจะต้องเป็นเกล็ดแก้วเป็นอะไรใสๆแล้วก็ไม่มีในพระไตรปิฎกเลยเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อที่ขาดนะขาดสัมปชัญญะขาดสัมปชัญญะความจริงแล้วเนี่ยจะเป็นพระธาตุจริงพระธาตุปลอมยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไหว้ถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถึงพระพุทธเจ้าหมดเลยมันก็อย่าไปสนใจอย่าไปถืออะไรอย่างนั้นเลยไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหลักคำสอนข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นพระอริยเจ้าต่างหากถ้าใครมาลือว่าองค์นั้นเป็นพระอรหันต์องค์นี้เป็นพระอรหันต์อันนี้ไม่น่าตื่นเต้นเลยแต่ถ้าเกิดเข้าเล่าว่าเนี่ยมีผู้ที่สอนข้อปฏิบัติที่จะทำให้เป็นพระอรหันต์นะลองไปฟังดูข้อปฏิบัติเนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนนะเราฟังดูแล้วก็มาเทียบเคียงแต่เราก็ต้องมีพื้นนะมีหลักการมีความเข้าใจในเรื่องของไตรสิกขาวิสุทธิ7ก็ต้องมีพื้นเหมือนกันไม่งั้นก็ตื่นกันนั่งฟังแล้วก็ตกลงไอ้กระดูกเป็นพระธาตุนี่เป็นไงน่าตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นแล้วก็มีเหตุกี่อย่างรู้ยัง โยมไปฟังเทปใหม่การที่เราถึงพระรัตนตรัยเนี่ยนะโยมเนี่ยกล่าวถึงพระรัตนตรัยมากี่ครั้งแล้วถึงพระรัตนตรัยจริงหรือเปล่าการถึงพระรัตนตรัยนี่ถึงตรงไหนรู้ไหมนั่นน่ะสิโยมก็นับถือใครก็นับถือทั้งนั้นนะมีโยมคนหนึ่งเนี่ยนับถือพระรัตนตรัยเหมือนกันแต่ว่ามีทั้งพิฆเนศมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมมีทั้งอะไรสารพัดเลยเต็มหิ้งพระหมดเลยเต็มหมดเลยนะแล้วเขาก็บอกเขานับถือพระรัตนตรัยเหมือนกันเห็นไหมถามว่าถึงพระรัตนตรัยจริงหรือเปล่าถึงพระรัตนตรัยตรงไหนโยมถึงพระรัตนตรัยอยู่ตรงไหนไม่ได้อยู่ที่ปากน้อมจิตก็ไม่ถึงนะนึกถึงพระคุณก็ไม่ถึงเพราะว่าโอ้โหพระเจ้ามีคุณมากมีอิทธิฤทธิ์มากจะประคุณขอให้ฉันได้ลูกคนหนึ่งเถอะอันนี้ถึงพระรัตนตรัยไหมเป็นบัตรตามคำสอนนะรู้คำสอนจริงหรือยังการถึงพระรัตนตรัยนะถึงตรงที่ต้องมีศรัทธาและสัมมาทิฏฐิเป็นปุเรจาริกด้วยนะตอนนี้สัมมาทิฏฐินะมีหรือเปล่านะสัมมาทิฏฐินะถ้าถึงพระรัตนตรัยมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิด้วยรู้ถูกต้องว่าคุณของพระเจ้าเป็นอย่างไรนะพระธรรมคำสอนจริงๆเป็นอย่างไรนะพระอริยสงฆ์เป็นอย่างไรนะคุณของพระอริยสงฆ์เป็นอย่างไรเพราะว่าบางทีแล้วเราก็ยังสับสนในข้อปฏิบัตินะบางทีแล้วเรานับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมพระสงฆ์ก็จริงแต่เราปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้หลักการเหตุผลก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการเทียบเคียงนะมีการสนทนาแล้วก็มีการศึกษาอยู่เนืองๆนะตัวโรอานาปานสติเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติซึ่งจะต้องประกอบด้วยปัญญาต้องมีปัญญาตั้งแต่เริ่มต้นต้องการฟังมาดีเข้าใจถูกต้องดีแล้วถึงไปปฏิบัติไม่ใช่ไปปฏิบัติแล้วก็ไปถามหรือว่าต้องไปส่งอาจารย์ฉันปฏิบัติถูกไหมเนี่ยอย่างนี้ปฏิบัติอานาปานสติได้ไหมปฏิบัติวิปัสสนาได้ไหมจะต้องไปขอถามอาจารย์อยู่ประจำนะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปปฏิบัติแต่ไปถามอาจารย์ให้รู้เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบก่อนอาจารย์ช่วยบอกฉันหน่อยวิธีการปฏิบัติยังไงมันจะหลงเป็นวิปลาสได้ยังไงถามไว้หมดเลยจะได้ไม่ต้องกลัววิปลาสแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนดึกดื่นคนเดียวก็ไปเถอะเพราะว่าต้องมอบกายถวายชีวิตไม่อะไรในร่างกายและชีวิตแล้วใช่ปฏิบัติก็เขาเลิกกันหรือยังเขาไม่เลิกเราก็ไม่เลิกนะถ้าเขาปฏิบัติเราก็ปฏิบัตินะต้องไปอยู่รวมๆกันอันนี้มันก็แสดงว่ายังไม่มีความมั่นคงพอนะอ้าวตรงนี้สงสัยอะไรไหมได้เวลาพอดีอ้าวเดี๋ยวมาต่อตอนบ่ายแล้วกันนะตอนนี้ก็อนุโมทนาทุกท่านกราบอนุโมทนาด้วยครับ